สวัสดีครับสมัยนี้เขาจุดเตาแก๊สจุดเตาบาร์บีคิวด้วยก้านจุดหรือที่จุดไฟฟ้าแล้วนะครับจะไม่ใช่แบบเดิมที่ต้องกดแป๊กแป๊กเป็นปืนยิงแป๊กแป๊กแล้วนะครับตอนนี้คือสามารถที่จะเปิดสวิตช์ได้เลยแบบนี้นะครับมีไฟเหลือเยอะพร้อมที่จะจุดการจุดเขาก็จะสปาร์กตรงนี้มันร้อนมากนะครับสามารถที่จะจุดธูปได้เลยจุดเทียนได้รุ่นนี้จุดไวครับพอคุณต้องการจุดเนี่ยคุณก็เอาเข้าใกล้ๆปลายเทียนแบบนี้ก็จุดเลยปึ๊บเนี่ยครับมาเร็วเลยดีมากๆดีกว่าชนิดที่เป็นขดลวดนะการทำแบบอาร์คแบบเนี้ยจุดง่ายนะครับจุดเทียนใหญ่ก็ได้อาร์คปุ๊บเนี่ยจุดได้เลยนะครับปุ๊บนี่นะครับเร็วมากผมค่อนข้างชอบเลยแบบนี้ถือว่าเยี่ยมครับเป็นไฟแช็กที่น่าพกติดบ้านไปแคมปิ้งหรือไปพักผ่อนที่ไหนก็เอาไปด้วยนะครับมันปลอดภัยเพราะว่ามันอยู่ไกลเนี่ยครับชี้ไปที่ตรงนี้ก็งอหัวตรงนี้ได้เลยนะครับถือว่าเยี่ยมออกแบบมาได้ดีครับชาร์จไฟฟ้าชาร์จ power bank ของเราได้เลย5 โวลต์ 1 แอมป์เนี่ยได้เลยนะครับตรงนี้ก็เป็น USB-C ชาร์จนะออกแบบไม่ได้ดีมีสวิตช์ล็อกด้วยอันนี้ปิดนะครับเปิดพร้อมใช้แล้วก็กดตรงนี้เพื่อเริ่มใช้นะครับตรงนี้เป็นสวิตช์ power on หรือเริ่มจุดนั่นเองมีที่ห้อยด้วยด้านหลังถือว่าเยี่ยมพกไปแคมปิ้งนี่ผมมองว่าเหมาะมากๆนะครับแบบนี้ก็ใช้งานได้ดีเข้ามาเป็นกล่องแบบนี้มีสายชาร์จมาให้ด้วยนะครับก็สามารถชาร์จสายชาร์จทั่วไปก็ได้ตัวนี้ผมเอามาแนะนำเผื่อใครต้องการนะครับราคาถูกมากราคาไม่ถึง100นะตัวนี้ราคาหลัก 20-30 บาทเท่านั้นเองถือว่าเป็นของใช้ในบ้านพกพาแคมปิ้งหรือร้านค้าอะไรพวกนี้ถือว่าดีครับสามารถที่จะใช้งานทั่วไปได้นะครับตัวนี้ก็เป็นทางเลือกนะมันถูกก็เลยซื้อมาใช้เองนะครับถือโอกาสเอามารีวิวด้วยจุดที่เป็นเทียนได้ผมว่าเจ๋งแล้วล่ะแล้วก็ถ้าจุดทิชชู่ได้เดี๋ยวผมจะลองจุดทิชชู่ให้ชมนี่นะเปลวไฟมานะครับนี่กำลังลุกอยู่เลยถือว่าเยี่ยมครับชอบนะครับถือว่าผ่านเอาสินค้าไฟฟ้าสินค้าไอทีมารีวิวชมนะครับตัวนี้ก็เป็นทางเลือกถ้าในคำถามคอมเมนต์ไว้เลยเดี๋ยวมาตอบให้นะครับข้อเสียของตรงนี้ก็คือเวลาที่คุณจุดเนี่ยคุณจุดแบบเป็นธูปเป็นกำเนี่ยไม่ได้เพราะว่ามันไม่พอนะครับตัวนี้คุณต้องมีตัวล่อก่อนมีเทียนแล้วก็จุดธูปอีกทีนึงนะครับแต่ก็เป็นทางเลือกที่ดีแทนที่คุณจะใช้แบบแป๊กๆแบบเดิมคุณก็เปลี่ยนมาเป็นอันนี้มันอเนกประสงค์กว่าแบบนั้นนะแบบแป๊กๆมันจุดได้แค่แก๊สมันจุดเปลวไฟไม่ได้จุดเทียนไม่ได้นะครับตัวนี้ก็ดีกว่าพกพาสะดวกนะครับ